สวัสดีครับเอิญจาก Eclipse of Tomorrow นะฮะเดี๋ยววันนี้เอิญจะมาสอนแต่งรูปจากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้โดยใช้เพียงแค่แอปพลิเคชัน Lightroom ในมือถือครับไปดูกันเลยดีกว่าโอเคแล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าเอิญทำยังไงพอเปิดแอปพลิเคชัน Lightroom แล้วก็ Import รูปเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับสิ่งแรกที่เอิญสังเกตเห็นจากรูปนี้ก็คือบ้านเบี้ยวนะฮะมีความหลังคาเบี้ยวนิดหน่อยเพราะว่าคนถ่ายมาให้ไม่ตรงนะฮะ เราก็จะซ่อมบ้านกันก่อนเนาะอย่างแรกที่เอิญทำนะครับก็คือ geometry ครับกดเข้าไปเลยปุ๊บแท็บที่แท็บ geometry นะฮะ geometry คร่าวๆเนี่ยก็คือการที่เราสามารถจัดสัดส่วนของรูปได้ใหม่นะครับเรามาไปกันที่horizontal นะครับแท็บที่เรียกว่า horizontal เราสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเห็นไหมว่าเหมือนมันจะเป็นการเหมือนพลิกรูปนั่นเองแล้วก็เอิญว่าเอิญจะจัดให้อยู่ที่15แบบนี้สังเกตนะครับว่าเราจะเจอขอบขาวของรูปนะครับเราก็จะไปที่เครื่องมือที่เรียกว่า scale นะฮะตรง scale เนี่ยเราสามารถขยายหรือย่อรูปได้นะครับลองดูอันนี้ย่อนะขยายปุ๊บนิดนึงที่ประมาณ110โอเคสังเกตด้วยว่าตัวเอิญเบี้ยวทางขวานิดนึงนะครับเราก็จะไปที่ x offset นะครับมันจะเลื่อนตัวเองมาทางซ้ายนิดนึงโทษเยอะไปโอเคเห็นไหมครับทุกคนอันนี้ก่อน geometry และอันนี้คือหลังเราทำ geometry แล้วบานไม่เบี้ยวแล้วเรียบร้อยน่าอยู่สวยงามนะฮะต่อไปที่เอิญมักจะทำนะครับก็คือตรง light ตรง light นะครับก็คือเป็นการแต่งรูปในส่วนของ basic correction ก็คือพวกแสงและเงาส่วนที่เป็นแสงหรือส่วนที่เป็นส่วนสว่างของรูปเอิญจะเรียกว่าไฮไลท์นะครับส่วนที่เป็นส่วนที่มืดแล้วก็ส่วนที่เป็นแบบมืดมัวขมุกมัวก็คือเอิญก็จะเรียกว่าshadow ละกันเนาะมันจะมี2พาร์ทใหญ่ๆในตรงนี้นะครับทีเนี้ยexposure นะครับมันยังไม่ไปยุ่งอะไรมันเป็นเหมือนความสว่างโดยรวมของรูปนะครับเอิญไว้ที่เดิมนั่นแหละสิ่งที่เอิญชอบทำนะครับก็คือเราจะไปตรงไฮไลท์เนาะเอิญจะดึงไฮไลท์ลงมาครับอยู่ที่ประมาณ18 -19เอิญดึง shadow ขึ้นนะครับปึ๊บประมาณ30 28แล้วกันโอเคแล้วเอิญก็ดึง white ลงครับแล้วเอิญก็ดึง black ขึ้นครับจะสังเกตได้ว่ารูปตอนนี้มัน flat หรือมันแบนขึ้นนะครับส่วนที่เป็น shadow เนี่ยมันสว่างขึ้นมาแล้วส่วนที่เป็น highlight เนี่ยมันมืดลงเราลองเทียบดูนะอันนี้คือก่อนอันนี้คือหลังเห็นไหมตรงแก้มหรือตรงสูตรนะครับมันก็จะเห็นดีเทลชัดขึ้นมาอันนี้เป็นทริคที่เอิญชอบทำเพราะว่าเอิญอยากเห็นดีเทลของรูปที่เราถ่ายมาหลังกล้องได้อยู่นะฮะทีนี้เราไปที่ตรง curve ครับcurve เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่สามารถจัดการกับพาร์ทที่มันเป็นแสงและเงาได้นะครับส่วนบนของ curve ตรงนี้ครับมันจะควบคุมส่วนที่เป็นความสว่างของรูปแสงไฮไลท์นะฮะส่วนตรงส่วนล่างของ curve เนี่ยก็เป็นส่วนที่ควบคุมส่วนที่เป็น shadow หรือส่วนที่มืดของรูปนั่นเองนะครับแต่รูปเนี้ยรู้สึกว่าชอบความและแสงและเงาความคอนทราสต์ความกัดกันของแบบของส่วนที่เป็นแสงและส่วนที่เป็นเงาของรูปนี้อยู่แล้วจะไม่ทำอะไรมากนะฮะสิ่งที่จะทำก็คือจะดึงตรงเงาลงมานิดนึงอย่างนี้นะครับแล้วก็จะตกประมาณทำอะไรไม่มาสิมาเห็นเลยนะเนี่ยจึ๊บตวัดขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็จึ๊บนี่แล้วก็ตวัดตรงกลางปุ๊บแบบนี้เคิร์ฟจะหน้าตาคล้ายๆรูปตัว J แบบนี้นะฮะ โอเคกดที่คำว่าดันนะฮะแล้วก็แท็บตัวนี้เรามาดูรูปกันเห็นไหมครับอันนี้คือก่อนและอันนี้คือหลังจะสังเกตได้ว่าตอนนี้คอนทราสต์ของรูปมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะก็คือท้องฟ้าสีสดขึ้นนะครับสีผิวสดขึ้นหญ้าก็สดขึ้นแต่รู้สึกว่ามันแจ๊ดผิดปกติเนาะรู้สึกว่าไม่ชอบรูปให้มันแบบคือตอนเนี้ยถ้าดูดีๆคือหน้ามีความส้มมีความเป็นโดนัลด์ทรัมป์ลอยแล้วสิ่งต่อไปที่
เราจะทำกันเป็นส่วนที่เอิญชอบที่สุดเลยนะครับก็คือทำ color นั่นเองมาดูที่ color นะแท็บ color อยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บตรง color เนี่ยเราจะสามารถควบคุมสีทั้งหมดในรูปได้ Lightroom เนี่ยทำตรงนี้มาดีมากๆเลยนะฮะสิ่งที่เอิญจะทำเป็นอย่างแรกก่อนก็คือ white balance ครับ white balance จะคร่าวๆเลยนะฮะก็คืออุปกรณ์เครื่องมือที่จะทำให้เราเหมือนกับจัดแสงและสีของรูปเนี่ยให้เหมือนกับตอนที่เราถ่ายมาตอนที่เรากดชัตเตอร์ถ่ายมามันตาจริงเราเห็นยังไงเนี่ยเราจะพยายามจัดให้รูปตอนนี้มันเหมือนกับตาอย่างนั้นเลยนะครับเราลองเหมือนกับตาอย่างนั้นเลยคืออะไรวะเหมือนกับตอนที่เราเห็นจริงๆผ่านตาเราเนาะโอเคตรงนี้จะเห็นได้ว่ารูปอะครับตรงผนังหรือตรงผิวนะมันออกเหลืองนิดนึงเอิญก็จะใช้เครื่องมือที่เป็นเหมือน droplet ตรงนี้นะกดตรง droplet แล้วเราเลือกส่วนที่มันเป็นสีขาวครับตอนนี้เชิ้ตเป็นสีขาวเนาะปุ๊บอุ้ยตายจุดสังเกตดูว่ารูปมันเขียวนิดนึงนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราสามารถมาจัดเองได้ต่อนะก็จะดึงเขียวขึ้นมาปุ๊บไม่ขึ้นหรอพี่ขึ้นมาโอเคทีนี้ตรงไวท์บาลานซ์นะครับของตัวเทมของนี่ก็คือ-9ทินของก็คือ-1เนาะสังเกตดูนี่ before after เห็นไหมคือผนังจริงๆของตึกอะครับมันเป็นสีขาวก็ตอนนี้จัดให้รูปสีได้ตรงกับวันนั้นที่เห็นมาด้วยตาจริงๆเนาะ โอเคต่อมาที่จะทำก็คือดึง vibrance ครับก็คือความฉูดฉาดของสีแล้วกันเนาะลองเล่นดูนะครับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ24แล้วทริคที่ชอบทำก็คือดึง vibrance ขึ้นแต่ดึง saturation ลงนะครับ saturation ก็คือความสดของสีครับอยู่ที่ประมาณนี้เลย31เห็นไหมฮะว่าหน้าเนี่ยไม่ส้มเป็นโดนัลด์ทรัมป์แล้วเรียบร้อยอันนี้คือ before และอันนี้ก็คือ after เดี๋ยวนะครับ before after เฮ้ยเท่อะไรขนาดเนี้ยต่อไปดูที่ color นะฮะอุปกรณ์อันหนึ่งที่ Lightroom ให้มาแล้วสนุกมากเลยก็คือไปตรงที่ mix นะครับทีเรากดตรงลูกศรเนี่ยฮะใช่แล้วเราไปเลือกตรง hue นะครับตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ชอบมากเลยของ Lightroom เราจะสามารถควบคุมสีแยกกันได้ในรูปนะครับทำยังไงมันคืออะไรไปลองดูกันมาลองแตะตรงท้องฟ้านะครับเราลากลงนี่หรือลากขึ้นนะครับท้องฟ้าสีม่วงก็จะดูอนิเมะการ์ตูนแฟนซีไปหน่อยเนาะชอบให้ท้องฟ้าเป็นติดสีเขียวครับจึ๊บสวยงามแล้วรู้สึกว่าท้องฟ้ากับหญ้าถ้ามันเป็นสีเดียวกันน่ะมันจะแดกซินกันนิดหน่อยนะฮะก็จะลดเป็นแตะที่หญ้านะแล้วดึงลงครับให้มันเป็นออกเหลืองๆโอเคเราไปที่ saturation ครับกดที่ saturation เนาะยังอยู่ในเครื่องมือเดิมนะครับมันจะเป็นเหมือนเดิมนะฮะมันจะควบคุมความสดของสีนั้นๆนะครับถ้าเราไปที่สีตรงท้องฟ้าแล้วเราลากลงนะครับเห็นไหมมันจะดูดสีออกไปนะครับจะเหลือเป็นสีเทาทีนี้ถ้าเราดึงขึ้นให้มันสดขึ้นโอเคไม่ต้องการให้มันสดมากเดี๋ยวจะดูเป็นท้องฟ้าปลอมไปหน่อยแค่นี้ก็ปลอมมากแล้วนะ ทีนี้ไปตรงหญ้าครับจะดึงหญ้าลงนิดหน่อยไม่อยากให้สีของหญ้ามันแบบมารบกวนท้องฟ้าอันสดใสของนะทีนี้ต่อไปที่ luminance ครับ luminance คือความสว่างของสีนั้นๆนะจะกดที่ท้องฟ้านะครับก็ดึงขึ้นปุ๊บนี่ท้องฟ้าก็จะมีความแบบสว่างสวยขึ้นมาทันใดทีนี้เรามาดูตรงหญ้านะครับกดที่หญ้านะแล้วดึงลงจึ๊บรู้สึกว่าดึงลงไม่ค่อยโอเคแล้วอยากให้หญ้ามันสว่างขึ้นมานิดนึงนี่ครับบวก46เห็นไหมว่าเพียงแค่เครื่องมือเดียวนะครับทำให้รูปเราเนี่ยแตกต่างจากรูปที่เราถ่ายมาหลังกล้องเนี่ยมากเลยลองดูนะอันนี้คือ before และอันนี้ก็คือ after เจ๋งทีนี้อีกอันนึงนะครับที่เรากระทำตรง color ได้ก็คือ grading ครับเครื่องมือ grading เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะชื่อ split toning แต่ตอนนี้เขาอัปเกรดมันให้มัน advanced ขึ้นนะครับก็เรียกว่า grading แต่มันไม่ยากเลยเครื่องมือ grading เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เราสามารถเติมสีลงไปใน
แยกส่วนได้เราสามารถเติมสีลงไปในส่วนที่มันเป็น shadow หรือเราสามารถเติมสีลงไปให้มันเป็นในส่วนของไฮไลท์ได้นะครับตรงเริ่มแรกเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงกลมๆอันแรกนะครับสายสุดมันจะเป็นส่วนของ shadow ฮะเราลองเล่นดูนะกดดูนะครับเห็นไหมถ้าเราเลือกดูเนี่ยมันจะสามารถเติมสีลงไปได้นะครับมักจะเติมอยากเติมดีกว่ารูปนี้ชอบอยากเติมสีส้มลงไปตรง shadow กระดึบไม่เยอะนะครับฮูอยู่ที่38 Z อยู่ที่16นะครับดูข้างบนนะ shadow ทีนี้เราก็กดตรงกลมๆอันที่3ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นพาร์ทที่เป็นไฮไลท์จะเติมสีน้ำเงินออกเขียวๆดีกว่าจะได้ดูฟิล์มปึ๊บฮูที่ประมาณ202และ Z ที่11นะครับแล้วเรามาดูตรง luminance เนาะนี่คือความสว่างของมันนะครับปึ๊บนิดนึงอยู่ที่20กดดันอะไรอีกโอเค เห็นไหมว่าตอนนี้เราเปลี่ยนสีกับทั้งรูปเลยนะอันนี้คือสีก่อนและอันนี้คือสีหลังเห็นไหมครับว่ามันดูซินิมาติกขึ้นมานิดหน่อยไม่รู้ใช้คำถูกหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้เป็นทริคที่ชอบทำจากการทำรูปที่มีท้องฟ้าสัตว์ท้องฟ้าสัตว์ว่ะท้องฟ้าจัดแล้วก็มีตัวอ็อบเจกต์หรือมีตัวคนคูลๆอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าชอบจับคู่ของสีฟ้าแล้วก็สีผิวที่เป็นสีส้มนั่นเองทีนี้สิ่งที่เราทำได้อีกเนี่ยก็เป็นดีเทลยิบย่อยนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเร็วๆแล้วกันนะจะชอบไปตรงดีเทลครับแล้วเครื่องมือชาร์ปนี่คือทำให้รูปมันชัดขึ้นนะจะชอบทำให้มันขึ้นไปอยู่ที่ประมาณไม่เยอะเกินไปแล้วกันประมาณ60นะครับเครื่องมือชาร์ปเนี่ยจะทำให้เอฟเฟกต์ที่อยู่ในมือถือเนี่ยรู้สึกว่ามันสู้ในคอมไม่ได้นะครับแต่ว่ามันจะทำให้ขอบรูปหรือขอบอ็อบเจกต์ของเราเนี่ยชัดขึ้นเอาไว้ที่50แล้วกันนะครับดีเทลมันก็จะดึงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ประมาณ35ปุ๊บดึง radius ลงไปเพราะรูปมันใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณ0.6แล้วกันโอเค before after รูปมันจะชัดขึ้นมานิดนึงอันนี้เป็นอะไรที่ความชอบส่วนตัวเนาะแล้วต่อไปนะตรงดีเทลเหมือนเดิมครับเราเลื่อนลงไปนะครับไม่ใช่ดีเทลนี่หว่า sorry ตรง effects นะครับ effects เนี่ยจะดึงตรง clarity ขึ้นมานิดนึงครับมันจะทำให้รูปเนี่ยชัดขึ้นมาจุ๊บประมาณ10ไม่เอาดีกว่าประมาณ5ละกันครับโอเคทีนี้ต่อไปนะก็จะมาที่ grain ครับ grain amount ก็คือเวลาเราใส่ grain ลงไปเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์คล้ายๆฟิล์มนะครับลองใส่เข้าไปสักประมาณ50เนาะปุ๊บเราลองซูมเข้าไปดู50กันเห็นไหมว่ามันเป็นจุดๆๆๆแต่อย่างนี้รู้สึกว่ามันชัดเกินไปจะเอาลดขนาดไซส์ลงนะครับแล้วก็ roughness อยู่ที่ประมาณ29น่าจะได้ที่40เห็นไหมว่าเราจะได้ texture ที่มันเป็นเหมือนกับจุดเป็นเกรนเป็น noise ของฟิล์มนะครับอันนี้ก็เป็นอยู่ที่ความชอบส่วนตัวเหมือนกันเท่านี้รู้สึกว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะเห็นไหมครับอันนี้คือ before และอันนี้ก็คือ after ง่ายนิดเดียวเป็นยังไงกันบ้างครับเสร็จไปแล้วเนาะกับการสอนแต่งรูปวันนี้นะครับถ้าชอบยังไงเนี่ยรบกวนกด subscribe ติดตามแล้วก็กด notification กระดิ่งไว้สำหรับวิดีโอต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอฝาก IG ผลงานถ่ายรูปส่วนตัวไว้ที่1แล้วกันนะครับที่ Eclipse of Tomorrow ไปดูกันได้นะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ